ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงที่มาแรงในขณะนี้มีนิยายเสียงหลากหลายแนวเป็นแหล่งให้ความบันเทิงทางด้านนิยายเสียงเราขอเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ความบันเทิงแก่ผู้พิการทางสายตาและให้ความบันเทิงกับผู้ที่สนใจทางด้านนิยายเสียงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องนิยายเสียงจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของนิยายเสียงนะคะขอบคุณค่ะไม่จริงใช่ไหมคะพี่ทัศน์ไม่จริงใช่ไหมคะสิ่งพี่ทัศน์พูดออกมามันไม่จริงใช่ไหมคะธัญวีเอ่ยออกมาเมื่อได้ฟังพี่ชายพูดเรื่องราวทั้งหมดพี่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นพี่ยอมรับทุกอย่างมันเป็นความเลวร้ายที่พี่ก่อขึ้นมาเองพี่ไม่น่าหลงหน้ามืดตามัวไปแบบนั้นพี่แพ้พนันในบ่อนอย่างสิ้นเนื้อประดาตัวพี่ไม่อยากทำแบบนี้พี่แค่อยากหาเงินมาใช้หนี้ให้กับครอบครัวเราแต่กลายเป็นว่ามันกลับสร้างหนี้ขึ้นมาอีกมโหฬารแล้วพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่หลุดปากไปทำสัญญากับเขามันเป็นสัญญาลูกผู้ชายพ่อครับแม่ครับผมขอโทษที่ผมทำแบบนี้พ่อกับแม่ถึงกับอึ้งเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่อินทัศน์พูดขึ้นมาเขาไปเล่นการพนันในบ่อนเสียจนหมดตัวยังไม่พอยังนำน้องสาวไปพนันกับเจ้าของบ่อนเอาไว้และเขาก็ได้แพ้การพนันในครั้งนั้นจึงทำให้ต้องนำตัวน้องสาวไปให้เจ้าของบ่อนซึ่งเป็นการขัดดอกนั่นเองครอบครัวของอินทัศน์นั้นได้มีหนี้สินอย่างมากมายเขาทำการเกษตรแต่ก็ไม่เคยได้กำไรก่อร่างสร้างหนี้สินขึ้นมาอย่างท่วมท้นอินทัศน์เองในฐานะที่จะต้องกอบกู้สร้างไร่ขึ้นมาใหม่แต่เขากลับสร้างหนี้สินขึ้นมาด้วยเหมือนกันเพราะความโลภเพราะในระยะแรกที่เขาไปเล่นการพนันในบ่อนนั้นเขาได้เงินมาอย่างมหาศาลเขาได้เงินมาเพื่อปลดภาระหนี้สินได้บางส่วนและนำมาปรนเปื้อความสุขให้กับตนเองกับครอบครัวจนถึงตอนนี้เขากลับหน้ามืดตามัวไปเล่นการพนันในบ่อนอีกครั้งและคราวนี้เองถึงจุดจบที่จะต้องสิ้นเนื้อประดาตัวพี่รู้พี่ขี้ขาดที่จะมาพูดกับทันในตอนนี้แต่มันเป็นวิธีสุดท้ายแล้วที่จะช่วยเหลือไร่ของเราเอาไว้ได้แม้แต่ชีวิตของพี่ถ้าหากพี่ผิดคำสัญญาเขาก็มาตามฆ่าพี่ฆ่าพ่อกับแม่ทันเข้าใจใช่ไหมสิ่งที่พี่ต้องพูดกับทันธัญวีรู้ชะตากรรมตนเองได้เป็นอย่างดีตอนนี้เธอกำลังจะตกเป็นเครื่องสังเวยให้กับเจ้าของบ่อนการพนันที่พี่ชายของเธอได้นำชีวิตของเธอไปเป็นเครื่องมัดจำและตอนนี้เธอจะต้องนำตัวของเธอไปขัดดอกให้กับเจ้าของบ่อนแต่เขาสัญญากับพี่ว่าเขาจะดูแลทันเป็นอย่างดีพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องการตัวทันหนูทันเสียงเรียกของแม่ทำให้ธัญวีสะดุ้งเล็กน้อยแม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้ทันคงต้องคิดอย่างหนักแต่เพื่อครอบครัวของเราทันจะทำได้ไหมแม่เองก็อยากจะตายตอนนี้ไปเลยกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแม่รู้ว่าทันต้องรู้สึกอย่างไรทันเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งทันจะยอมรับชะตากรรมนี้ได้อย่างไรพ่อหรือว่าเราจะเอาชีวิตของเรา2 คนไปใช้หนี้ให้กับเจ้าของบ่อนแทนดีไหมคะพ่อคิดว่าเรามีทางออกนะเราจะทำอย่างไรกันดีล่ะอีกไม่นานไร่นี้จะต้องถูกยึดครอบครัวของเราจะต้องถูกฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลายอย่างแน่แต่ก็ไม่เป็นไรเราแอบหนีออกไปต่างประเทศกันไหมเพื่อไม่ให้เจ้าของบ่อนนั้นมาตามเอาตัวน้องไปได้ดีไหมตาทัศน์พ่อครับพ่อก็รู้ว่าเจ้าของบ่อนเขาเป็นใครมีอำนาจแค่ไหนเราหนีเขาไม่พ้นหรอกครับแต่เขาก็ได้ให้คำสัญญาแล้วถ้าธัญวีไปอยู่กับเขาเขาจะชดใช้หนี้สินของไร่เราทั้งหมดให้เพียงแต่ธัญวีต้องไปอยู่กับเขาเท่านั้นครับพ่อคะแม่คะท่านนี้มันเป็นหนทางเดียวที่ทำให้ครอบครัวของเรายังอยู่ได้ท่านก็พร้อมค่ะท่านรู้ตัวดีว่าท่านเป็นแค่ลูกเลี้ยงเป็นลูกที่พ่อกับแม่เก็บมาเลี้ยงท่านรู้สึกขอบคุณพ่อกับแม่มากที่เก็บท่านมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆท่านรู้แล้วค่ะว่าตอนนี้
ต้องถึงเวลาที่ทันจะชดใช้หนี้บุญคุณให้กับพ่อแม่เพื่อให้ครอบครัวของเรายังอยู่แม้แต่ชีวิตทันก็ให้ได้ค่ะจะให้ทันตายแทนพี่ทัศน์ทันก็ตายได้ค่ะแววตาคมคำพูดนั้นมั่นคงนะแม่รอบผ่อนหายใจอย่างโล่งอกขอบใจมากนะทันที่ช่วยครอบครัวแม่ดึงมือธัญวีไปบีบเบาๆด้วยความตื่นเต้นยินดีขณะที่ธัญวีมือเท้าเย็นใจเต้นโครมครามด้วยความหวั่นไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกค่ะคิดว่าทันไปผจญภัยกับเรื่องน่าตื่นเต้นท้าทายก็แล้วกันธัญวีบอกตัวเองเพื่อไล่ความปริศนาหวั่นไหวไปเสียจากความคิดมันไม่ได้ผลนักหรอกเพราะถึงยังไงหล่อนเป็นเพียงเด็กสาวผู้เยาว์คนหนึ่งเท่านั้นหล่อนพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้อย่างมิดชิดเพราะมันปกตินิสัยหล่อนไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาให้ใครเห็นอย่างบ่อยนักคืนนั้นธัญวีนอนไม่หลับเลยเธอคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดตลอดชีวิตของเธอที่เธอได้เข้ามาอยู่กับครอบครัวนี้เธอเป็นเพียงเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่อยู่ในสถานสงเคราะห์และครอบครัวนี้นี่เองที่รับเธอมาอุปถัมภ์จนเธอได้ใช้ชีวิตอย่างอยู่ดีมีสุขได้รับการศึกษาที่ดีมีเสื้อผ้าที่ดีได้รับความรักความเมตตาจากพ่อและแม่และพี่ชายจนถึงตอนนี้เธอก็ควรที่จะทำหน้าที่ตอบแทนพระคุณที่ครอบครัวนี้ได้เลี้ยงเธอมาชีวิตของเธอให้ได้ทั้งชีวิตต่อไปนี้ลมหายใจของเธอจึงเป็นเหมือนลมหายใจที่ต่อชีวิตให้กับครอบครัวเธอยอมลำบากคนเดียวดีกว่าที่จะให้พ่อแม่และพี่ชายของเธอต้องมาลำบากด้วยเธอจะเก็บเอาความลำบากนี้ไว้กับตัวเองและให้ครอบครัวของเธอได้สบายหนี้สินทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปเช้าวันต่อมาร่างบางระหงนั่งตัวตรงมือประสานกันไว้บนตักใบหน้าเรียวผุดผาดเรียบเฉยปลายคางเชิดขึ้นเล็กน้อยในตามองตรงไปเบื้องหน้าเมื่อฉันทัดเหลือบมองหล่อนจากทางกระจกเงาสีหน้าท่าทางของหล่อนเรียบเฉยเหมือนไม่มีความรู้สึกใดๆบอกได้เลยว่าที่จริงแล้วหล่อนไม่ได้รู้สึกเหมือนได้เห็นภายนอกฉันทัดได้รับมอบหมายให้มารับธัญวีไปยังเกาะเล็กๆคีรากรมีบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ที่นั่นส่วนตัวเขาเองคงไปจัดการงานในหน้าที่ของเขาให้เรียบร้อยคีรากรทำงานส่วนตัวมีโรงงานกิจการแปรรูปยางพาราจำนวนหนึ่งเมื่อก่อนนี้โรงงานพวกนี้เป็นของพี่สาวของคีรากรแต่เมื่อพี่สาวของคีรากรสิ้นไปกิจการทั้งหมดก็ตกเป็นของคีรากรเขาจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องทำงานหน้าที่เสียทีแต่เรื่องหนึ่งที่ฉันทัดไม่เห็นด้วยกับคีรากรก็คือเรื่องที่เขายอมทุ่มทนเสี่ยงเอาการพนันเพื่อได้ตัวของธัญวีมาเพราะถ้าหากเขาแพ้พนันเป็นไปได้ที่เขาจะกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวแต่เขาชนะเขาจึงได้ตัวหญิงสาวคนนี้มาหล่อนไม่ปริปากอะไรออกมาราวกับว่าพร้อมกับเผชิญหน้าเหตุการณ์ทุกสิ่งความจริงธัญวีเป็นเด็กสาวที่มีใบหน้าสวยหมดจดเลยทีเดียวดวงตากลมโตสีดำหวานเก็บอะไรไว้มากมายทีเดียวดวงตาของหล่อนกระจ่างด้วยตัวของมันเองโดยที่เจ้าตัวไม่ต้องแต่งแต้มสีสันอะไรลงไปบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมฉันทัดถึงได้นึกเอ็นดูเด็กสาวผู้นี้อย่างใจจริงอาจจะเป็นเพราะกริยาท่าทางที่สง่าดุจดังนางพญาของหล่อนก็เป็นได้หล่อนไม่ได้แสดงกริยาเหมือนเด็กสาววัยเดียวกันอย่างที่ฉันทัดเคยเห็นเป็นจำนวนมากถึงท่าเรือละเราจะต้องนั่งเรือไปยังอีกเกาะหนึ่งคุณทันหิวอะไรหรือเปล่าถ้าหิวผมจะพาไปทานอาหารที่นี่ก่อนฉันทัดเอ่ยขึ้นเมื่อขับรถมาถึงท่าเรือเพื่อไปยังเรือที่จอดรออยู่ไม่หิวค่ะถ้าหากจะหิวตอนนี้คงทานอะไรไม่ลงหล่อนตอบออกมาอย่างเรียบเฉยชายวัยเกือบกลางคนผู้นี้ธัญวีมีความรู้สึกว่าเขามีความเป็นมิตรให้กับหล่อนด้วยในตาและท่าทีที่สุภาพที่แสดงออกมาคุณทันไม่ต้องเป็นห่วงอะไรกังวลอะไรให้มากบางทีมันไม่ได้มีสิ่งเลวร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้นะฉันทัดเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ใจจริงเหมือนจะมั่นใจเพราะเขารู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริงของคีรากรอย่างดีแม้คีรากรอาจจะมีความแค้นอยู่ในใจแต่เนื้อแท้ในใจของเขาแล้ว
เขาไม่ใช่คนโหดร้ายอะไรเลย มีแต่ความกล้าแกร่งมิหวั่นเกรงสิ่งใดที่ผสมผสานอยู่ในท่าทางของเขาแบบชายชาตรีขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจแต่คุณก็รู้ว่ามันคงไม่ใช่เรื่องที่จะทำใจได้ง่ายๆหรอกค่ะเพราะเจ้านายของคุณกับคุณต้องเป็นความคิดคนละคนกันอย่างแน่นอนท่านอยากรู้จังค่ะว่าเจ้านายของคุณฉันทัศน์มีความคิดอย่างไรหล่อนเอ่ยออกมาเหมือนจะเดาใจอีกฝ่ายหนึ่งได้ว่าไม่อาจเอ่ยอะไรออกมาได้แต่ความจริงแล้วหล่อนมีความคิดมากมายกว่านั้นเสียอีกอย่างเป็นต้นว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไรอายุเท่าไหร่และหล่อนก็วาดภาพเขาไปในทางร้ายๆเสียจนหัวใจหดหู่เมื่อนึกถึงว่าหล่อนจะต้องเผชิญหน้ากับเขาในเร็วๆนี้โดยไม่มีโอกาสได้รู้ว่าหล่อนตกมาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไรด้วยซ้ำไปถ้าหากธัญวีเดินทางมาที่นี่ด้วยความต้องการของตัวเองแล้วก็หล่อนต้องยอมรับว่าเกาะแห่งนี้มีความงดงามมากมายเลยทีเดียวเกาะเล็กๆที่มีหาดทรายขาวสะอาดสะอ้านกับแนวไม้เขียวสดชื่นบรรยากาศของที่นี่เงียบสงบปราศจากผู้คนเหมือนกับชายฝั่งที่หล่อนเพิ่งจากมาธัญวีรู้สึกมึนศีรษะเล็กน้อยเมื่อหล่อนขึ้นจากเรือหล่อนยืนอยู่สูดบรรยากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ปอดลึกๆอยู่ชั่วครู่หนึ่งหล่อนมาถึงที่นี่ดูรู้สึกเหมือนเดียวดายท่ามกลางน้ำกับท้องฟ้าเท่านั้นเองความอ้างว้างจู่โจมเข้ามาในความรู้สึกจนหล่อนต้องกอดอกเอาไว้เหมือนกับว่าความหนาวเข้ามาในหัวใจได้กระนั้นเชิญครับคุณทันจากที่นี่ต้องเดินไปอีกหน่อยหนึ่งตรงแนวไม้ตรงโน้นฉันทัดเอ่ยขึ้นและชี้มือให้หล่อนมองเบื้องหน้าหล่อนเห็นหลังคาบ้านร่ำไรอยู่ในดงไม้ที่นี่เป็นเกาะเล็กๆมีบ้านเรือนอยู่ไม่กี่หลังส่วนมากจะเป็นชาวบ้านที่นี่ทั้งนั้นมีแต่บ้านของคุณคีรากรเท่านั้นที่จะแปลกกว่าบ้านคนอื่นคือปลูกเอาไว้พักผ่อนไม่ได้อาศัยอยู่อย่างถาวรธัญวีเดินมาเงียบๆโดยไม่ปริปากถามอะไรทั้งนั้นทั้งที่ใจหล่อนอยากรู้เรื่องราวมากมายแต่มันคงไม่มีประโยชน์อะไรหรอกที่จะรู้ในบางเรื่องที่จะเพิ่มความไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นบ้านหลังใหญ่ตั้งเด่นอยู่ในดงไม้เมื่อหล่อนเดินเข้ามาใกล้มองภายนอกมันคือบ้านหลังย่อมๆที่มีรูปทรงคล้ายบ้านพักต่างอากาศแต่เมื่อเข้ามาภายในจะได้เห็นความงามและเก่าแก่ความสะดวกสบายของเครื่องใช้ไม้สอยที่ทันสมัยไม่มีใครอยู่เลยเหรอคะธัญวีเอ่ยถามเพราะเห็นว่าฉันทัดต้องไขกุญแจด้านหน้าเข้ามาเองภายในสะอาดเอี่ยมแต่ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครอยู่นอกจากผู้มาใหม่เท่านั้นครับไม่มีลูกจ้างอยู่ประจำก็จะมีแต่คุณคิรากรจ้างให้มาทำความสะอาดบ้านนี้เท่านั้นแต่เรื่องความปลอดภัยที่นี่ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวหรอกนะครับเพราะที่นี่น่ะรักคุณคิรากรทั้งนั้นฟังฉันทัดเล่าทำให้ธัญวีวาดภาพนายจ้างของเขาว่าเป็นชายสูงวัยที่มาเกาะแต่ละครั้งก็จะมีของฝากมาฝากชาวเกาะมีขนมของเล่นอุปกรณ์การเรียนการศึกษามาฝากเด็กๆที่เกาะนี้ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับเรามีเพียงเครื่องปั่นไฟถ้าต้องการความสว่างไสวดังนั้นการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องจำกัดพวกไดร์เป่าผมเครื่องหนีบผมหรือพวกเตาไมโครเวฟก็ไม่สามารถที่จะใช้ไฟฟ้าในบ้านหลังนี้ได้ขอบคุณนะคะข้าวของเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนี้มีเพียงไม่กี่ชิ้นมีแต่ต้องใช้งานเท่านั้นไม่มีเครื่องประดับประดาแต่หล่อนสังเกตเห็นว่าของทุกชิ้นภายในห้องนี้ถูกจัดสรรได้อย่างกลมกลืนกันเลยทีเดียวแสดงว่าคนที่จัดบ้านมีความรู้เรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดีจัดบ้านได้น่าอยู่ดีนะคะบ้านหลังนี้คงเป็นบ้านเก่าหมายถึงปลูกมานานแล้วครับเดิมทีบ้านหลังนี้เป็นบ้านเศรษฐีที่มีภรรยาเป็นคนไทยเขาเป็นคนรักสงบถึงได้มาสร้างอยู่ที่นี่ต่อมาเขากลับประเทศเขาก็เลยบอกขายคุณคิรากรชอบก็เลยซื้อเอาไว้แล้วถ้าเกิดมีการเจ็บป่วยหรือมีการได้รับบาดเจ็บอะไรขึ้นมาล่ะคะจะทำยังไงคุณคิรากรมีเรือเร็วครับเราจะข้ามฟากไปทางฟากโน้นผมว่าคุณทานมาเหนื่อยพักผ่อนเสียหน่อยดีไหมครับหรือว่าจะทานอะไรก่อนไหมนี่ก็บ่ายกว่าแล้วพอพูดถึงอาหารธัญวีก็รู้สึกตัวว่าหล่อนหิวเพราะอาหารไม่ได้ตกมาถึงท้องนานหลายชั่วโมงแล้วค่ะแล้วจะทานอะไรกันที่ไหนหรอคะผมจะจัดการทำอาหารง่ายๆให้คุณทานเอง
มีของที่ซื้อไว้ในตู้เย็นจำพวกเนื้อไข่แล้วก็ผักธัญวีไม่ได้ถามว่าข้าวของพวกนั้นใครเป็นคนจัดการซื้อหามาไว้แต่เมื่อหล่อนตามฉันทัดเข้าไปในครัวซึ่งอยู่ด้านหลังของบ้านก็พบว่าเป็นห้องครัวที่สมัยใหม่มีอุปกรณ์ในการทำครัวที่พร้อมทีเดียวธัญวีทำไข่เจียวหมูสับง่ายๆขณะที่ฉันทัดทำหน้าที่รับอาสาหุงข้าวเขาเป็นผู้ชายที่สุภาพสุขุมและอารมณ์ดีมากเลยทีเดียวฉันทัดทำให้หล่อนรู้สึกว่าคิดถึงพ่อป่านนี้ท่านคงไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นคิดมาถึงตรงนี้ธัญวีก็เสียดายและอดใจหายไม่ได้กับอนาคตและความหวังของตัวเองหล่อนจะต้องถูกเก็บตัวอยู่ที่เกาะเล็กๆแห่งนี้โดยไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองขณะที่เพื่อนๆคงจะได้ร่ำเรียนเข้ามหาวิทยาลัยกันอย่างตื่นเต้นคุณทานได้หรือเปล่าครับได้ค่ะธัญวีเงยหน้าขึ้นมายิ้มจืดๆและก้มหน้าก้มตาตักอาหารใส่ปากซึ่งฉันทัดก็ได้แต่สงสัยแต่ก็ไม่อาจช่วยอะไรหล่อนได้ไปมากกว่านี้หญิงสาวคนนี้คงรุ่นราวคราวเดียวกับบุตรสาวของเขาเด็กวัยรุ่นขนาดนี้คงรู้สึกแย่มากหากตัดขาดจากโลกภายนอกเช่นนี้ตอนเย็นๆผมคงต้องกลับฝั่งโน้นคุณฉันทัดไปแล้วท่านต้องอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอคะคุณคิรากรจะมาที่นี่ค่ำๆหรืออาจจะมาเร็วกว่านั้นก็ได้ยังไม่แน่นอนคุณทันก็ปิดบ้านเสียถ้าหากกลัวแล้วคุณคงไม่คิดหลบหนีจะมีประโยชน์อะไรล่ะคะถ้าท่านคิดจะหนีก็มาถึงที่นี่แล้วท่านไม่ไปไหนหรอกค่ะท่านจะต้องอยู่รอพบเจ้านายของคุณสีหน้าและแววตาของหล่อนบอกความหนักแน่นจริงจังเมื่อหล่อนตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับมันแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหล่อนก็จะไม่หวั่นไหวกับมันหญิงสาวเตือนตัวเองอย่างแข็งขันลมเย็นพัดเฉยชิวเข้ามาเมื่อธัญวีเปิดหน้าต่างห้องนอนตนเองออกไปนอกหน้าต่างมีแต่ความมืดมนแต่ยังดีที่บนท้องฟ้ากว้างไกลยังมีดวงดาวมากมายที่คอยส่องแสงเป็นประกายยิบยับเป็นกำลังใจให้กับเธอบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่เงียบเหงาจนแทบจับใจเลยทีเดียวเพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเธอไม่ได้พก iPad มาด้วยโทรศัพท์ของเธอก็ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นได้นอกจากเล่นเกมที่ไม่ต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตพร้อมกับหนังสือเพียงไม่กี่เล่มที่เธอพกมาในกระเป๋าด้วยเท่านั้นความรู้สึกอ้างว้างและหวาดกลัวเข้ามาอยู่ในความรู้สึกน้ำตาพานจะไหลเสียให้ได้เมื่อคิดว่าตั้งแต่จำความได้หล่อนมีความอ้างว้างเช่นนี้เป็นเพื่อนเสมอมาความหวาดกลัวจู่โจมเข้ามาในใจเมื่อคิดถึงคีรากรเขาต้องการอะไรจากหล่อนกันแน่นะถึงได้ทำแบบนี้คิดมาถึงตรงนี้หล่อนไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับเขาจะได้รู้กันไปเสียทีว่าชะตากรรมของหล่อนคืออะไรกันแน่หล่อนจะต้องไม่ร้องไห้หญิงสาวบอกกับตัวเองให้สลัดความรู้สึกหวาดกลัวและวังเวงออกไปหล่อนจะต้องไม่นั่งมองท้องฟ้าที่มืดมิดหล่อนจะต้องหาอะไรทำให้เพลินจนง่วงหลับไปสิหญิงสาวบอกกับตนเองและเมื่อตื่นเข้ามาในตอนเช้าความสว่างไสวของดวงตะวันคงทำให้หล่อนรู้สึกอบอุ่นใจได้บ้างธัญวีเดินออกมาจากห้องนอนห้องที่หล่อนหมายตาเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตอนเดินสำรวจบ้านเมื่อตอนบ่ายคือห้องนั่งเล่นในห้องนี้ธัญวีเห็นกีตาร์เก่าๆวางพิงอยู่มุมห้องมีหิ้งหนังสือขนาดใหญ่ที่มีหนังสือมากมายเรียงรายอยู่บนนั้นหญิงสาวเดินถือตะเกียงไฟฟ้าที่หล่อนทำการชาร์จแบตเลยเมื่อตอนกลางวันให้ความสว่างไม่มากนักหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นเพลงเก่าๆที่เธอเคยหัดเล่นเมื่อเล่นไปได้สักพักจึงเบื่อหันหน้าเข้าหนังสือนับว่าเป็นโชคดีของธัญวีทีเดียวที่มีหนังสือให้อ่านเล่นมากมายมันเป็นหนังสือนิยายบ้างหนังสือสารคดีบ้างแต่ล้วนแล้วใหม่เอี่ยมทั้งนั้นใครกันนะที่เป็นเจ้าของหนังสือพวกนี้มันไม่น่าจะเป็นหนังสือสำหรับคนมีอายุอย่างคีรากรอาจจะไม่ใช่คนสูงวัยอย่างที่หล่อนคิดเอาไว้ก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาคงมีวัยไล่เลี่ยกับฉันทัศน์ในที่สุดธัญวีก็สลัดความคิดอื่นเมื่อพบหนังสือที่ถูกใจหล่อนเคยติดตามอ่านเมื่อครั้งได้ลงหนังสือเป็นตอนชอบมากแต่อ่านไม่ประติดประต่อหญิงสาวขอบคุณตัวเองอยู่บ้างที่อ่านหนังสือจนติดเป็นนิสัยหล่อนสามารถเพลิดเพลินอยู่กับหนังสือได้ทุกชนิดมันเป็นเรื่องที่หล่อนฝึกตัวเองเพราะตั้งแต่วัยเยาว์
ไม่มีใครนั่นเองที่จะอยู่กับหล่อนจนกระทั่งลืมเวลาลืมสิ่งต่างๆรอบตัวไปได้แสงสว่างจ้าแยงตาขึ้นมาจนต้องหลับตาอีกครั้งเมื่อหญิงสาวลืมตาขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงนอนซึ่งเป็นห้องที่ฉันทัดจัดไว้เป็นห้องนอนของหล่อนตื่นสายอย่างนี้เชียวหรอธัญวีรีบลุกขึ้นนั่งบนเตียงทันทีเพราะความที่หล่อนนอนดึกนั่นเองถึงทำให้ตื่นสายเอาป่านนี้เกือบจะ8 โมงแล้วสินะหนังสือเล่มหนาที่ธัญวีติดตามจนหล่อนวางไม่ลงจึงตั้งใจว่าจะอ่านให้จบแต่ก็ไม่จบเพราะง่วงจัดจำได้ว่าหล่อนง่วงมากตั้งใจจะพิงพนักเก้าอี้นวมแล้วก็กลับมานอนที่ห้องแต่พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนบนเตียงที่ห้องแล้วนึกไม่ออกว่ากลับมานอนตอนไหนกันหล่อนคงง่วงมากจนกระทั่งไม่รู้สึกตัวมั้งเพราะถ้าหากไม่เดินขึ้นมาที่ห้องและจะมาอยู่บนเตียงเช่นนี้ได้อย่างไรหญิงสาวบอกกับตัวเองในที่สุดหล่อนลุกออกจากเตียงนอนเก็บที่นอนให้เรียบร้อยเข้าห้องน้ำอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เพื่อลงไปทำอาหารเช้าในครัวแต่เมื่อหล่อนเดินลงมาถึงบันไดห้องโถงจะผ่านไปยังห้องครัวหญิงสาวก็ต้องหยุดชะงักเมื่อสายตามองไปเห็นใครคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างหน้าต่างราวกับว่าเขาได้ยินเสียงเดินของหล่อนเช่นเดียวกันจากท่านั่งหันหลังของหล่อนจึงค่อยๆหันกลับมามองทางหล่อนดวงตาคมกริบของเขามองมายังหญิงสาวเหมือนกันเหมือนรอยยิ้มจางๆระบายอยู่บนใบหน้าแต่ช่างเป็นรอยยิ้มที่ทำให้ธัญวีรู้สึกหายใจติดขัดอย่างไรชอบกลใบหน้าคมสันของชายหนุ่มช่างมีเสน่ห์อย่างประหลาดธัญวีบอกกับตัวเองว่าหล่อนยังไม่เคยสะดุดตาสะดุดใจกับผู้ชายคนไหนมาก่อนเหมือนกับที่รู้สึกกับผู้ชายคนนี้แต่ในสถานการณ์เช่นนี้หญิงสาวไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือชื่นชมอย่างที่เคยเป็นเพราะตอนเมื่ออยู่กับเพื่อนในวัยเดียวกันกลับรู้สึกหวาดกลัวเสียมากกว่าคุณเป็นใครถามโดยไม่เดินต่อและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาหล่อนช้าๆด้วยท่าทางสบายใจท่อนขาแข็งแรงที่พ้นขอบกางเกงขาสั้นออกมาไม่ใช่เรือนร่างของผู้หญิงที่จะงดงามเรือนร่างของผู้ชายก็งดงามยังไม่แพ้กันไม่ต้องตกใจหรอกนะธัญวีเมื่อคืนผมมาถึงที่นี่ดึกไปหน่อยเลยไม่ทันได้พบคุณหมายความว่าคุณคือคุณคิรากรใช่เขาตอบรับพร้อมกับยืนกอดอกตรงหน้าของหญิงสาวคำตอบของเขาทำให้ธัญวีอึ้งไปพูดอะไรไม่ออกสิ่งที่หล่อนคาดเดาเกี่ยวกับคิรากรนั้นผิดทั้งหมดเขาไม่ใช่ชายวัยกลางคนรุ่นราวคราวเดียวกับฉันทัศน์หรือสูงกว่าอย่างที่หล่อนเคยคิดอายุของเขาน่าจะประมาณ30หรือน้อยกว่าและท่าทีของเขาเท่มากราวกับพระเอกหนังคนหนึ่งเลยทีเดียวต้องขอโทษด้วยที่ปล่อยให้คุณรอนานไปหน่อยจนคุณหลับไปหมายความว่ายังไงกันคะผมกลับมาตอนดึกคุณนั่งหลับอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเห็นกำลังหลับเลยไม่กล้าปลุกแปลว่าคุณพาฉันไปที่ห้องนอนใช่ผมพาคุณไปวางบนเตียงนอนเองหญิงสาวก้มมองตัวเองอย่างอับอายหล่อนไม่เคยนอนขี้เศร้าอย่างนี้มาก่อนคงเป็นเพราะอ่อนเพลียจากการเดินทางนั่นเองหล่อนถึงได้หลับสนิทเช่นนั้นคิรากรมองดวงหน้างดงามที่ก้มต่ำลงด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยนแผ่ขนตาเป็นเงาทาบลงบนนวลหน้าเนียนที่ปราศจากเครื่องสำอางแต่งแต้มหญิงสาวผู้นี้สะสวยได้โดยที่ไม่ต้องแต่งแต้มเลยทีเดียวดวงหน้าของหล่อนปล่อยเอาไว้สะอาดหมดจดคงมีเพียงแป้งฝุ่นเท่านั้นจึงได้เห็นความงดงามของดวงตาเรียวปากที่บอบบางราวกับสีกุหลาบความอ่อนหวานเข้ามาในใจของชายหนุ่มโดยไม่รู้ตัวตอนนี้อย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นกันเลยนะน่าจะจัดการกับอาหารเช้าก่อนเป็นไงเรื่องอื่นที่คุณข้องใจค่อยว่ากันทีหลังเขาเอ่ยขึ้นราวกับดาวใจของธัญวีได้หล่อนมีคำถามมากมายที่จะถามเขาซึ่งล้วนแล้วต้องชะงักอยู่ในใจเท่านั้นเมื่อเผชิญหน้ากับคิรากรจริงๆหล่อนเหลือบตาขึ้นมองเขาแวบหนึ่งก่อนจะขยับตัวอย่างยากเย็นดูเหมือนว่าอวัยวะในร่างกายของธัญวีพากันทำงานผิดระบบเป็นแน่ๆเพราะหล่อนรู้สึกผิดปกติชอบกลเมื่ออยู่ตอนหน้าเขาความร้อนวูบวาบเกิดขึ้นอย่างง่ายดายราวกับดวงตาของเขามีอำนาจบางอย่างสำหรับหล่อนไม่หรอกนะหล่อนจะไม่ยอมให้เขามามีอำนาจเหนือหล่อนเป็นอันขาดหล่อนจะต้องเก็บความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอาไว้ให้อย่างมิดชิดธัญวีบอกตัวเองแต่กระนั้นมันยังไม่ได้ผลนักหรอกมือไม้ของหล่อนเกือบจะสั่นน้อยๆ
เมื่อเดินเข้ามาหยิบจับเข้าของในห้องครัวเขามีอำนาจบางอย่างที่ทำให้หล่อนเป็นไปได้ถึงเพียงนี้เชียวหรอถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ชายสูงวัยอย่างที่หล่อนคาดเดาหล่อนคงไม่รู้สึกอึดอัดใจเช่นนี้กระมังปกติคุณทานอะไรเป็นอาหารเช้าคงเป็นพวกนมขนมอะไรอย่างนี้มั้งเขาเดาเอาจากเรือนร่างสูงโปร่งได้สัดส่วนแสดงถึงความมีสุขภาพดีหล่อนมีเรือนร่างที่ดูเป็นสาวเต็มตัวกว่าเด็กสาวที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับหล่อนกาแฟก็ทานได้ค่ะคุณจะทานอะไรก็ได้ไม่ต้องเกรงใจผมอยู่ที่นี่ในฐานะที่จะเลือกอะไรบางอย่างก็ได้คุณจะอธิบายให้กระจ่างชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหมคะบอกแล้วไงว่าเราจะพูดกันหลังทานอาหารเช้าเรียบร้อยเขาบอกพร้อมเดินเข้ามาภายในธัญวียืนนิ่งอยู่กับที่ขณะที่เขาเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วหยิบจับกาแฟและถ้วยกาแฟออกมาจากชั้นวางตกลงคุณจะทานกาแฟใช่ไหมเช้านี้มื้อนี้ผมบริการคุณเองก็แล้วกันคุณยังใหม่ต่อสถานที่อยู่รอยยิ้มอ่อนๆวาบเข้ามาในดวงตาคู่คมของเขาเมื่อหันมาสบตาหล่อนทำให้หญิงสาวตีความหมายในคำพูดนั้นได้อย่างหลายอย่างมื้อนี้เขาเป็นคนบริการหล่อนแล้วมื้อต่อไปล่ะหล่อนมีหน้าที่ต้องทำให้เขาอย่างนั้นสินะหรือว่าเขาจะพาที่นี่เพื่อให้หล่อนมาเป็นคนรับใช้ความคิดนี้วาบเข้ามาถ้าเป็นอย่างนี้หล่อนคงพอจะโล่งใจได้อยู่บ้างถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ทำงานพวกนี้มาก่อนแต่หล่อนก็มั่นใจในตัวเองว่าพอจะทำได้คุณไปนั่งรอที่โต๊ะอาหารไปเดี๋ยวผมจะตามออกไปธัญวีทำไมต้องหวั่นไหวด้วยเล่าในเมื่อเจ้าตัดสินใจที่จะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วนี่หญิงสาวเตือนตัวเองเขาเป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้นเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆที่หล่อนเคยรู้จักอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันก็ได้มั้งหล่อนรู้จักกับคนอื่นๆในสถานการณ์ที่มีความเท่าเทียมกันแต่กับคิรากรหล่อนอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกไม่ได้เชิญทานได้เลยนะคุณขนมปังปิ้งกับเนยไข่ดาวและไส้กรอกกาแฟหอมกลุ่นถูกนำมาวางอยู่ตรงหน้าเขาเป็นคนรินกาแฟจากเหยือกใส่ถ้วยกระเบื้องอย่างดีขอบคุณนะคะจะเปลี่ยนเป็นนมหรือน้ำส้มก็ได้แต่ถ้าเป็นน้ำส้มคงต้องใช้พวกน้ำส้มสำเร็จรูปแทนฉันทานได้ค่ะกาแฟหอมกลุ่นนั้นค่อนข้างขมแต่คงไม่ทำให้ธัญวีเดือดร้อนนักเพราะหล่อนเคยทานกาแฟบ่อยๆคิดถึงพี่ชายขึ้นมาในตอนนี้เท่ากับว่าหล่อนย้ำเตือนตัวเองให้ตระหนักถึงฐานะของตนเองที่มาอยู่ที่นี่ขึ้นมาอีกครั้งคิรากรอดไม่ได้ที่จะมองหล่อนบ่อยๆและมองเห็นเขาในเขาหน้าของหล่อนซึ่งมีเขาหน้าของพ่อถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลูกเลี้ยงแต่ก็ได้ชื่อว่าหน้าตาเหมือนพ่อเลี้ยงของหล่อนมากเลยทีเดียวคุณชัดชนเป็นคนหน้าตาดีมากเลยทีเดียวร่างของเขาสง่าภูมิฐานแม้จะอายุมากแล้วก็ตามความสุภาพอ่อนโยนของเขาทำให้พี่สาวของคิรากรลุ่มหลงรักใคร่ถึงแม้ว่าชัดชนจะมีภรรยาอยู่แล้วก็ตามแต่พี่สาวของเขาก็ทนต่อสภาพความอ้างว้างเงียบเหงาที่นายชัดชนมีเวลาให้เพียงน้อยนิดไม่ได้เวลาของเขาถูกแบ่งไปยังภรรยาหลวงเขาไม่เคยเชื่อว่านายชัดชนจะรักพี่สาวของเขาคนเราสามารถรักใครๆได้อย่างพร้อมกันทีละหลายคนเชียวหรอมันเป็นความใคร่เสียมากกว่าและความโลภเขาอยากรู้นักถ้าหากลูกสาวของชัดชนตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับพี่สาวของเขาบ้างนายชัดชนจะรู้สึกอย่างไรพี่สาวของเขาต้องยอมเป็นเมียน้อยคอยอดทนดูแลครอบครัวของนายชัดชนเสมอมาเมื่อครั้งที่พี่สาวของเขายังมีชีวิตคอยอุปถัมภ์ทั้งเงินทองและรอคอยความรักที่เป็นเศษความรักที่นายชัดชนจะแอบมาหาพี่สาวของเขาตรอมใจเพราะความรักและเธอเองก็อ่อนแอเกินกว่าจะรับสภาพของความอ้างว้างรอคอยเช่นนั้นได้เวลาเช้าผ่านไปอย่างเงียบๆอย่างที่ธัญวีเกือบจะทานอะไรไม่ลงคอหล่อนทานได้เพียงขนมปังปิ้งชิ้นหนึ่งกับกาแฟในถ้วยเท่านั้นเองท่าทางของคุณกังวลกับอะไรหลายอย่างนะถ้าคุณตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับฉันคุณคงจะรู้คำตอบที่คุณถามได้เป็นอย่างดีนั่นสินะคุณคงอยากรู้ว่าผมพาคุณมาที่นี่ทำไมผมไม่ชอบอะไรที่มันอ้อมค้อมคุณอยากรู้ฐานะของตัวเองเร็วๆใช่ไหมแล้วคิดว่าคุณคงพร้อมที่
ที่จะทำตามความต้องการของผม คุณก็รู้ว่าฉันไม่มีทางเลือกก็ดีแต่ผมจะปราณีคุณบ้างไม่บังคับข่มขืนให้คุณทำตามต้องการของผมหรอกนะหมายความว่ายังไงกันคะหมายความว่าผมต้องการคุณนะสิต้องการคุณอย่างที่ผู้ชายคนอื่นต้องการผู้หญิงไงไม่มีวันธัญวีผุดยืนขึ้นอย่างลืมตัวความโกรธทำให้หล่อนลืมตัวไปชั่วขณะหนึ่งทำไมล่ะธัญวีทำไมไม่ล่ะเขายิ้มด้วยในตาคมกริบของเขาแก้มร้อนพาวขณะที่เดินถอยหลังหนีเขาเมื่อเขาเดินเข้ามาหาผมคิดว่าคุณคงทำใจได้ตั้งแต่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อพี่ชายนักพนันของคุณเสร็จแล้วนะคุณอย่าทำท่าหวาดกลัวมากมายจนเกินกว่าเหตุไปหน่อยเลยนะผมนะก็เป็นเพียงแค่ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็เหมือนเพื่อนผู้ชายของคุณนั่นแหละคงไม่ถึงกับจับคุณหักคอหรอกมันไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณมันไม่ใช่เรื่องอะไรได้ยังไงก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่แต่นับต่อไปจากนี้เรื่องของคุณมันจะเป็นเรื่องของผมด้วยเพราะผมมีสิทธิ์เหนือตัวคุณทุกอย่างใบหน้าคมสันของเขายืนเข้ามาใกล้จนหญิงสาวรับรู้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดพวงแก้มศีรษะของหล่อนแหงนไปด้านหลังจนเกือบจะกดฝังเข้าไปในผนังห้องนั้นอย่านะถอยออกไปคุณไม่มีหน้าที่มาออกคำสั่งกับผมนะสาวน้อยแต่มีหน้าที่ต้องคอยรับฟังผมต่างหากคุณต้องคิดนะว่าผมควรได้ในสิ่งที่ผมต้องการอย่างคุ้มค่าให้สมกับเงินเป็นจำนวนกี่ล้านที่ผมควรจะได้จากพี่ชายของคุณเพราะถ้าผมนำเงินจำนวนนั้นมาผมคงมีผู้หญิงในคราวเดียวกันได้เป็นสิบหรือ100 คนแล้วทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นคุณมาเลือกฉันทำไมคงพ่ออยากได้อะไรที่มันเป็นส่วนตัวมั้งมีอะไรเป็นของตัวเองก็ดีกว่าต้องไปหาเช่ามาไม่ใช่หรอหยาบคายที่สุดปล่อยฉันนะหญิงสาวทุบกำปั้นลงบนเนื้อตัวของเขาอย่างโกรธจัดผลที่ถูกตวัดร่างเข้ามาในอ้อมแขนของเขาอย่างแน่นหนาจนหล่อนสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของอ้อมแขนของเขาป่าเถื่อนใจร้ายบอกให้ปล่อยฉันไงหญิงสาวแผ่เสียงใส่เขาดังกร้องแต่แล้วก็ร้องเสียงหลงเสียงของหล่อนขาดหายไปในลำคอเมื่อเขาปิดปากหล่อนด้วยจุมพิษที่ดุดันจุมพิษนั้นบดเคล้าบิดบังคับหล่อนเรียกร้องมากกว่าความเร่าร้อนแปลเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยนละมุนละไมจนความอ่อนหวานกระจายเข้ามาเต็มความรู้สึกของหญิงสาวหล่อนรู้สึกปั่นป่วนกับความไหวและรู้สึกเหมือนจะหลุดลอยดำดิ่งเข้าวงวนที่มืดมิดไร้ทางออกหล่อนกำลังจะขาดใจถ้าเขาไม่ถอนริมฝีปากออกความป่าเถื่อนนะบางทีก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปหรอกนะเขาไล่ปลายนิ้วกับนวลแก้มเนียนละมุนไปมาขณะที่หญิงสาวยังคงงุนงงต่อสัมผัสของเขาปล่อยนะปล่อยฉันเกลียดแกอย่าออกคำสั่งกับผมสิธัญวีผมไม่ชอบฟังคำสั่งจากผู้หญิงคนไหนทั้งนั้นคุณมีหน้าที่ที่จะฟังผมเท่านั้นไม่หล่อนเถียงออกมาทั้งที่ไม่มีโอกาสช่วยเหลือตัวเองเลยสักนิดแต่หล่อนก็ไม่ยอมฟังคำสั่งของเขาง่ายๆหรอกนะหล่อนรู้สึกชาวาบที่ริมฝีปากเมื่อเขากระแทกจุมพิษลงมาอย่างลงทันหล่อนรู้สึกสะท้านไปทั้งร่างกายมือใหญ่ของเขาเริ่มเคลื่อนไหวไปมาตามแผ่นหลังเนียนนุ่มหล่อนคงไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองมีความเย้ายวนน่าสัมผัสมากมายแค่ไหนแรงสัมผัสเร่าร้อนอย่างกระหายของเขาทำเอาหญิงสาวอ่อนเปรี้ยไปทั้งร่างไร้เรี่ยวแรงที่จะต่อต้านเขาขึ้นไปอีกไม่นะอย่าหล่อนคางออกมาเสียงสั่นเมื่อฝ่ามือของเขาเคลื่อนเข้ามาภายในชายเสื้อด้านหน้าเขาทำให้หล่อนรู้สึกพ่ายแพ้แต่กระนั้นหล่อนก็ต้องการปกป้องตัวเองไหนว่าคุณจะไม่บังคับฝืนใจฉันไงคะประโยคนี้ของหล่อนสามารถปกป้องตัวเองไว้ได้เพราะเขาชะงักนิดหนึ่งเหมือนกับรู้สึกตัวก็ดีที่คุณยอมรับเงื่อนไขของผมหมายความว่ายังไงผมต้องการคุณแต่ไม่ต้องการบังคับขืนใจตกลงไหมไม่มีวันที่ฉันจะยินยอมพร้อมใจไปกับคุณหรอกนะหล่อนไม่ได้อย่างที่ใจคิดหรอกยืนนิ่งด้วยความรู้สึกละอายอดสูใจยิ่งนักหล่อนรู้สึกถึงฐานะของตัวเองแล้วว่ามีฐานะเพียงเครื่องเล่นของเขาเท่านั้นยังดีอยู่บ้างที่เขาไม่คิดทำตามใจของเขาถ้าหากอย่างนั้นหล่อนคงไม่มีวันเอาชนะเขาได้แน่เขามีพละกำลังมากมายและยิ่งไปกว่านั้นหญิงสาวรู้ว่าเขามีอำนาจอะไรบางอย่างในตัวทำให้หล่อนขาดความเป็นตัวเองของเขาได้อย่างง่ายดายฉันต้องขอบคุณไหมคะกับความกรุณาของคุณไม่จำเป็นหรอกนะคุณจะมีอิสระทุกอย่างในบ้านหลังนี้
ในฐานะภรรยาของผมฉันไม่มีวันเป็นไม่เป็นวันนี้ก็ไม่เป็นไรวันไหนๆก็ได้วันหน้าก็ได้ผมไม่รีบคุณจะให้ฉันอยู่ที่นี่นานสักเท่าไหร่กันคะจริงสิผมไม่ได้ทันคิดนะว่ามีสิทธิ์เหนือตัวคุณนานเท่าไหร่1 ปี2 ปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นหรืออาจจะเป็นตลอดทั้งชีวิตอาจจะเร็วกว่านั้นเพราะว่าถ้าผมเบื่อคุณก็จะได้ไปไวกว่าที่คิดคำเอ่ยของเขาเหมือนคำเย้ายวนทำให้หญิงสาวร้อนวาบไปทั่วใบหน้าฉันจะภาวนาให้วันนั้นมาถึงเร็วๆวันที่คุณเบื่อฉันวันที่ฉันจะเป็นอิสระจากคุณไม่แน่หรอกนะคุณบางทีคุณอาจจะภาวนาตรงกันข้ามก็ได้ขอร้องที่จะเป็นภรรยาของผมไปชั่วนิดนิรันดร์ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเราจะได้รู้กันวันหนึ่งนะสาวน้อยคุณยังไม่ได้บอกฉันว่าจะให้ฉันอยู่ที่นี่นานสักเท่าไหร่ผมว่าคุณลืมคำถามนี้ไปเถอะแล้วคิดหาวิธีที่จะผูกมัดใจผมไม่ดีกว่าหรอประโยคของเขาฮวนยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงหงุดหงิดที่หล่อนทำเหมือนกับว่าสิ่งที่วิเศษที่สุดของชีวิตของหล่อนคือการได้ไปจากเขาคิรากรเคยชินกับการออดอ้อนเอาใจของผู้หญิงสารพัดเขาไม่นึกฝันว่าจะถูกผู้หญิงแสดงท่าทีรังเกียจขนาดนี้คุณนั่นล่ะค่ะที่ต้องลืมเพราะฉันไม่มีวันพอใจที่จะยอมเป็นของเล่นของคุณเป็นอันขาดถ้าคุณเป็นคนที่มีหัวใจบ้างฉันก็คงจะพร้อมที่จะคุกเข่ากราบกรานให้คุณรักใคร่ใยดีฉันแต่นี่ไม่ใช่คุณไม่ได้รักฉันคุณมันคนไม่มีหัวใจหล่อนหมายความว่าอย่างไรกันนะที่เขาไม่มีหัวใจแต่คำพูดของหญิงสาวก็เป็นคนถือดีคนหนึ่งทำไมเขาต้องเอาใจด้วยเล่าคิรากรถามตนเองหรือว่าเขาจะไม่มีหัวใจอย่างที่หล่อนว่าถ้าหากหมายถึงหัวใจที่รักใครๆเขาไม่เคยมีมาก่อนเขาไม่เคยเชื่อมั่นในความรักแล้วจะมีความรักได้อย่างไรแล้วตัวหล่อนเล่ารู้จักความรักมากแค่ไหนกันเชียวแค่เด็กสาวคนหนึ่งอายุ18เท่านั้นหรือว่าหล่อนมีคู่รักแล้วอย่างที่เขาสืบรู้มาเด็กสาวสมัยใหม่ที่ขาดพ่อแม่อบรมเลี้ยงดูย่อมมีโอกาสที่จะทำอะไรเหลวไหลได้ง่ายหล่อนอาจจะมีความรักมีแฟนมีคนรักของหล่อนกำลังมีโอกาสเป็นไปได้ทีเดียวที่หล่อนจะมีคนรักพอรูปร่างหน้าตาของหล่อนไม่ได้ขี้ริ้วขี้เรตรงกันข้ามมีความงดงามอย่างน่าประหลาดไม่ได้สะสวยมากมายอย่างดาราหนังหรือนางงามที่ประกวดแข่งขันแต่หล่อนก็มีความงดงามเป็นตัวของตัวเองนี่เขาเป็นอะไรกันนะถึงมีความคิดกับหล่อนเช่นนี้เขาต้องการทรมานหล่อนให้หม่นหมองไร้ความรู้สึกไร้ความสุขไม่ใช่หรอเหมือนกับที่พี่สาวของเขาอย่างไรเล่าต้องทนทุกข์หม่นหมองเพราะพ่อของหล่อนใช่หล่อนจะต้องทุกข์ร้อนเพราะความไม่สมหวังในความรักและเขาจะต้องทำให้หล่อนรักเขาเพื่อจะทอดทิ้งในภายหลังแปลกที่ความคิดนี้ช่างไม่มั่นคงเหมือนแต่แรกก่อนที่จะได้พบกับหล่อนอะไรกันนะที่ทำให้ความรู้สึกของเขาคลอนแคลนไปได้ชายหนุ่มถามตัวเองแต่หาคำตอบให้กับตัวเองในยามนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันเที่ยงกว่ามากแล้วที่ธัญวีตัดสินใจออกมาจากห้องนอนเพราะรู้สึกอึดอัดเต็มทีกับการต้องอยู่ภายในห้องสี่เหลี่ยมอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรอีกทั้งท้องของหล่อนก็ร้องว่าหิวเพราะเมื่อเช้าหล่อนลืมกาแฟเข้าไปเพียงนิดหน่อยคิรากรทำอะไรอยู่ที่ไหนกันนะเขาทำอะไรก็ช่างปะไรในเมื่อหล่อนมีอิสระทุกอย่างที่จะทำอะไรในบ้านหลังนี้ทำไมจะต้องไปแคร์ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ด้วยในห้องโถงว่างเปล่าไม่มีเขาทำให้หญิงสาวผ่อนลมหายใจออกอย่างโล่งอกเพราะหล่อนไม่อยากเผชิญหน้ากับเขาเอาเสียเลยปากแก้มร้อนเผาด้วยความอับอายความจริงจังอยู่ในความรู้สึกที่เขาทำเหมือนกับว่าหล่อนเป็นเกมหนึ่งสำหรับเขาหล่อนไม่มีวันทำอย่างที่เขาต้องการเป็นอันขาดหล่อนบอกกับตัวเองอย่างหนักแน่นหญิงสาวเดินผ่านห้องครัวกลิ่นหอมของอะไรบางอย่างปะทะเข้ากับจมูกก่อนที่หล่อนจะเดินไปถึงห้องครัวเสียอีกและหญิงสาวก็เกือบจะหันหลังในทันทีเมื่อพบว่าร่างสูงๆของเขาอยู่ในห้องครัวก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ช้าไปนิดเพราะว่าเขาเห็นหล่อนก่อนจึงเอ่ยออกมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มราวกับว่าไม่เคยมีเรื่องราวทะเลาะกันมาก่อนผมกำลังต้องการผู้ช่วยอยู่พอดีเข้ามาสิธัญวีจะให้ฉันทำอะไรช่วยหั่นผักพวกนี้ให้ด้วยแล้วกันผักคะน้าจะผัดกับปลาเค็มส่วนพวกมันฝรั่งกับแครอทจะใส่ในต้มซุปนะ
เคยทำอาหารหรือเปล่าเคยทำมาบ้างเหมือนกันค่ะถ้าอย่างนั้นคงพอช่วยตัวเองได้สินะถ้าหากไม่มีแม่ครัวมาทำอาหารให้ว่าแต่เคยทำอะไรมาบ้างล่ะก็ต้มไข่เจียวไข่ทอดไข่โหหน้าอย่างผมคงเป็นไข่พอดีถ้าไม่มีแม่ครัวมาช่วยทำให้หมายความว่าคุณจะจ้างคนมาทำอาหารที่นี่ใช่ไหมคะก็ใช่แหละคุณทำเป็นแต่ไข่ทอดเด็กอย่างคุณจะทำอะไรได้ฉันทำอะไรได้หลายอย่างนะคะถ้าหากฉันหัดทำพูดยังไม่ทันขาดคำหล่อนก็ร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจมีดในมือถูกปล่อยลงมาที่พื้นเป็นอะไรไปเปล่าค่ะไม่ได้เป็นอะไรธัญวีซ่อนมือที่ถูกคมมีดไว้เบื้องหลังหน้าตาของหล่อนปกปิดเขาไว้ไม่ได้เลยถูกมีดบาดนะสิไหนส่งมือมาดูสิมีดบาดมากหรือเปล่าเขาทำเสียงดุจนหล่อนต้องยื่นมือมาให้เขาดูเลือดหยดสีแดงไหลออกมาจากปลายนิ้วของเธอเนื่องจากมีดบาดเข้าไปลึกต้องห้ามเลือดก่อนดีนะนิ้วไม่ขาดเขาเงยหน้าขึ้นมาก็พบว่าหญิงสาวใบหน้าซีดเจียวเห็นเลือดทีไรหญิงสาวเป็นต้องหน้ามืดเป็นลมทุกครั้งไปครั้งนี้ก็เหมือนกันธัญวีเป็นอะไรไปน่ะออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวฉันจะไปทำแผลให้ธัญวีธัญวีธัญวีเป็นลมล้มกับพื้นยังดีที่กีรากรรับหล่อนเอาไว้ทันไม่งั้นศีรษะก็คงจะฟาดลงกับพื้นเสียแล้วทำไมใจเสาะจังเป็นแผลแค่นิดเดียวทำท่าจะเป็นลมเสียแล้วขอบคุณนะคะที่ทำแผลให้ฉันเป็นแบบนี้ทุกทีถ้าหากเห็นเลือดคุณไม่เป็นอะไรก็แล้วกันล่ะทีหลังระวังหน่อยเวลาหยิบจับของมีคมเขาบีบมือข้างที่พาพันแผลไว้อย่างเบาๆคล้ายจะหอบโยนความอบอุ่นแล่นผ่านอุ้งมือของเขามาถึงหัวใจของหญิงสาวได้อย่างน่าประหลาดไม่เคยมีสักครั้งที่จะมีใครปรับโยนหล่อนเมื่อยามที่หล่อนต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่เพียงไหนหล่อนต้องปลุกปลอบใจตัวเองมาโดยตลอดเขาสัมผัสได้ถึงแววตาอ้างว้างในดวงตาของหล่อนกับแววตาที่บ่งบอกถึงความประหลาดใจยามที่เขาปลอบโยนได้ดีหล่อนเป็นเพียงหญิงสาวอ่อนวัยคนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มีความผิดอะไรด้วยเลยคุณคิรากรคะกลิ่นเหมือนจะมีอะไรไหม้นะคะลืมไปเลยชายหนุ่มรีบเข้าไปในครัวปรากฏว่าแกงที่เขาแกงเอาไว้แห้งขอดจนส่วนประกอบของแกงส้มนั้นแห้งขอดติดหม้อฉันขอโทษนะคะที่ทำแกงส้มของคุณไม่เป็นไรหรอกเพราะคุณจะถูกลงโทษด้วยการกินแกงไหม้ยังไงล่ะเขาบอกยิ้มก่อนจะบอกให้หล่อนออกไปนั่งรอข้างนอกเขาทำอาหารต่อไปเองแต่ธัญวีก็ยืนยันว่าจะช่วยเขาบ้างกว่าอาหารมื้อนั้นจะเสร็จเรียบร้อยก็พากันหิวไปด้วยกันทั้งคู่และยามหิวอาหารทุกอย่างก็จะอร่อยเป็นพิเศษฉันเห็นกีตาร์ตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในห้องนั่งเล่นของคุณไม่ทราบว่าเป็นของคุณหรอคะไม่ใช่หรอกมันเป็นของพี่สาวของผมนะพี่สาวของคุณหรอคะพี่สาวของคุณเคยอยู่ที่นี่แล้วเธอจะมาอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่าคะพี่สาวของผมเธอเสียแล้วเธอจะไม่มาอยู่ที่นี่กับเราหรอกครับฉันขอโทษด้วยนะคะที่ฉันถามอะไรออกไปอาจจะไม่ได้ระมัดระวังคำถามอาจจะทำให้คุณเสียใจไม่เป็นไรหรอกอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็อยากจะตอบพูดเรื่องอื่นกันดีกว่านะคะฉันธัญวีบางทีคนเรายอมรับความจริงไม่ต้องเผชิญหน้ากับความเลวร้ายอะไรหนักนะเราออกไปเดินเล่นกันดีไหมค่ะจะออกไปว่ายน้ำด้วยก็ได้นะแต่คงต้องรอให้เย็นกว่านี้อีกหน่อยวันนี้แดดไม่แรงนี่คะดังนั้นหล่อนจึงลงมาจากห้องพักอีกครั้งด้วยชุดกางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดตัวเดิมขณะที่เขาไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เพราะคิดเพียงว่าจะออกไปเดินเล่นเท่านั้นเรื่องราวมากมายถูกนำมาพูดอย่างออกรถเมื่อทั้งสองเดินเคียงข้างกันบนชายหาดที่สะอาดสะอ้านและสงบจากผู้คนเสียงหัวเราะแจ่มใสของหล่อนดังกังวานเมื่อเขาเล่าเรื่องตลกอย่างน่าตายคีรากรไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมความรู้สึกของเขาที่มีต่อสาวน้อยผู้นี้จึงอ่อนโยนละมุนละไมเช่นนี้ความรู้สึกเช่นนี้ไม่เคยมีเกิดกับใครมาก่อนวูบหนึ่งเขาคิดไปว่าหล่อนนี่แหละคือคนหนึ่งที่จะอยู่เคียงข้างบนชีวิตของเขาคุณคีรากรคะฉันไปว่ายน้ำนะคะชุดนี้น่ะเหรอคุณจะลงไปเล่นด้วยกันไหมคะรอยยิ้มที่ระบายอยู่ในดวงตาคู่งามนั้นทำให้ชายหนุ่มเกิดความรู้สึกสดชื่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาดดีเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นทันไปก่อนนะคะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างผ่านเข้ามามีอำนาจทำให้หนุ่มสาวลืมเรื่องราวที่ต้องมาอยู่ที่นี่เสียชั่วขณะหนึ่ง
หลายวันที่ผ่านมาจึงมีความสนิทสนมคุ้นเคยกันกับทั้งสองได้อย่างมากมายอย่างไม่น่าเชื่อทุกเช้าสองคนจะไปวิ่งออกกำลังกายกันคีรากรวิ่งแพ้เมื่อธัญวีวิ่งแข่งด้วยทั้งที่เขามีความแข็งแกร่งกว่าหล่อนอย่างมากมายธัญวีก็เผยให้ฟังถึงความฝันของหล่อนความใฝ่ฝันที่เคยอยากเป็นนักวิ่งทีมชาติมาก่อนบางทีความใฝ่ฝันของคนเราก็คงจะเปลี่ยนไปตามวันและเวลานะคะตอนนี้เองท่านเคยฝันว่าอยากเป็นอะไรมาตั้งหลายอย่างแล้วคุณล่ะคะเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ความฝันหลายๆอย่างอาจจะต้องหยุดลงผมต้องดำเนินชีวิตไปตามเหตุผลที่ควรจะเป็นผมต้องดูแลกิจการที่พี่สาวผมเคยดูแลผมไม่อาจที่จะทิ้งกิจการทั้งหมดได้พี่สาวของคุณเสียชีวิตได้อย่างไรกันนะคะคุณน่าจะรู้เรื่องนี้ดีตั้งแต่แรกแล้วนะพี่สาวของผมถูกทำร้ายก็เพราะพ่อของคุณไงคุณคิรากรธัญวีอุทานออกมาอย่างตกใจและค่อยๆนึกเดาว่าการที่เขาต้องการตัวหล่อนมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเขาต้องการแก้แค้นให้พี่สาวของเขานั่นเองพ่อของคุณน่ะเป็นคนไม่มีหัวใจรักผู้หญิงได้อย่างมากมายรู้ไหมว่าพ่อของคุณน่ะเขาไม่คิดถึงใครเลยนอกจากครอบครัวเขาเข้ามาเพื่อปอกรอบพี่สาวของผมเอาเงินจากพี่สาวของผมไปชดใช้หนี้ให้กับครอบครัวของตนเองหลอกให้พี่สาวของผมรักหลอกให้พี่สาวของผมรอผู้หญิงที่มีความรักและจริงใจรักเดียวใจเดียวอย่างพี่สาวของผมจึงต้องตายเพราะพ่อของคุณไงธัญวีนั่งตัวแข็งทื่อเมื่อเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ดวงตาคมมีแววตาเครียดแค้นอย่างชิงชังทำไมหล่อนจะไม่เชื่อว่าสิ่งเขาพูดเป็นความจริงในเมื่อหล่อนมีชีวิตมาท่ามกลางที่ถูกผู้หญิงมากหน้าหลายตาบุกเข้ามาถึงที่บ้านประจานพ่อของเธอให้ได้รับความอับอายหล่อนก็เพียงคิดแค่ว่ามันอาจจะเป็นความรักในวัยของผู้ใหญ่เท่านั้นเองคุณคิรากรคะเธอกำลังจะแก้ตัวใช่ไหมธัญวีมือใหญ่ของเขาเคลื่อนเข้ามาตึงที่บ่าบอบบางของหล่อนเอาไว้แน่นดึงเข้ามาหาเขาเธอจะแก้ตัวยังไงก็ว่ามาสิไม่ค่ะท่านไม่มีอะไรจะแก้ตัวพูดแทนท่านแต่อยากให้คุณรู้ว่าเรื่องของท่านกับพี่ของคุณท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะแล้วทำไมเพราะผมต้องการให้บทเรียนกับพ่อของคุณไงล่ะว่ายามที่คนเรารักเจ็บปวดมันรู้สึกเป็นอย่างไรถ้าหากคุณทำอย่างนั้นแล้วจะทำให้คุณหายแค้นก็เอาเลยค่ะอย่าท้านะธัญวีท่านไม่ได้ท้านะคะแต่ท่านพูดความจริงของท่านทำไมต้องมีความจริงใจอะไรให้ผมด้วยแววตาของเขาเหมือนเยาะเย้ยด้วยความที่ไม่เชื่อในสิ่งที่หล่อนเอ่ยมือของเขาเปลี่ยนเป็นรูปลายแก้มนวลของหล่อนอย่างแผ่วเบาหญิงสาวเม้มริมฝีปากมองสบตาเขาอย่างทรนงเมื่อกล่าวออกมาอย่างมั่นคงและความรู้สึกที่หล่อนมีต่อเขามันเป็นความรู้สึกที่หล่อนต้องการเห็นเขามีความสุขมันเป็นความรู้สึกบริสุทธิ์ผุดพองอันเกิดจากความรักนั่นเองท่านรักคุณนะคะหล่อนเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงอยากให้เขาเข้ามาในใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหล่อนก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างเต็มใจหล่อนรักเขาทั้งที่ไม่มีวันที่จะได้รับความรักกลับคืนพอเขาประกาศออกมาอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่าเขาเพียงต้องการแก้แค้นพ่อของหล่อนเท่านั้นเองรักเหรอใช่ค่ะท่านรักคุณมีผู้หญิงหลายคนบอกอย่างที่เธอบอกเหมือนกันและฉันก็รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรแต่เอาเถอะจะไม่ให้เธอผิดหวังเหมือนกันธัญวีไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรเขาช้อนร่างอรชรขึ้นมาในอ้อมแขนอย่างรวดเร็วคุณจะพาทันไปไหนอะคะแสดงความรักกันมั้งเธอพร้อมใช่ไหมที่จะพิสูจน์ความรักด้วยวิธีนี้ไม่ค่ะอย่าหญิงสาวเบือนหน้าหนีของเขาด้วยความตกใจแต่มือใหญ่ประคองใบหน้าของหล่อนเอาไว้มั่นก่อนจะพรมจุมพิษลงมาอย่างเร่าร้อนแต่ความอ่อนหวานนุ่มนวลที่เขาได้รับมันเป็นความหอมหวานบริสุทธิ์ที่ทำให้ชายหนุ่มได้รู้สึกอ่อนโยนได้อย่างน่าประหลาดหญิงสาวหลับตาลงด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเมื่อริมฝีปากอ่อนนุ่มของเขาประทับจุมพิษลงมาอย่างหนักหน่วงเรียกร้องอย่างที่หล่อนจำนนให้อย่างง่ายดายชายหนุ่มไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกที่เขามีตอนหล่อนนั้นคืออะไรมันมีพลังมหาศาลจนเขามิอาจยับยั้งชั่งใจได้อีกแล้วความงดงามผุดผ่องปรากฏแก่สายตาของชายหนุ่มเมื่อเขาปลดเปลื้องอาภรณ์ทุกชิ้นออกจากเรือนร่างของหล่อนความอ่อนหวานเข้ามาในหัวใจของชายหนุ่มอย่างน่าประหลาดขณะที่เขาแตะปลายนิ้วไล่ลงไปถึงเนื้อทรวงอบอุ่นละมุนละไมธัญวีชื่อของหล่อนผุดออกปากเขาด้วยความอ่อนโยน
หล่อนลืมตาสบกับเขาแวบหนึ่งก่อนจะปิดเปลือกตาลงผมรักคุณนะเขาบอกอย่างอ่อนโยนก่อนจะก้มลงสัมผัสความหอมหวานหล่อนโอบรับต้นแขนของเขาเมื่อริมฝีปากละมุนละไมของเขาสัมผัสทั่วร่างกายของหล่อนหญิงสาวจึงได้รับแต่ความอ่อนหวานเร่าร้อนจนเรือนกายสั่นระริกด้วยความเร่าร้อนนั่นเองผมขอโทษที่ทำให้คุณเจ็บน้ำเสียงของเขาบ่งบอกถึงความจริงใจขณะที่พาหล่อนมาลงนอนที่เตียงนอนนุ่มใหญ่กอดหล่อนไว้แนบอกของเขาอยากจะบอกเขาออกไปเพราะเขาต้องการทำให้หล่อนเจ็บปวดไม่ใช่หรอแต่หล่อนก็อ่อนแอเกินกว่าจะปัดความสุขที่เขาเป็นผู้ให้ออกไปอย่างง่ายดายอย่างน้อยในยามนี้ขณะที่เขากอดหล่อนเอาไว้ในอ้อมแขนของเขาพรุ่งนี้เราจะไปจากเกาะที่นี่ผมจะพาคุณไปส่งให้ครอบครัวของคุณนี่กระมังความเจ็บปวดที่เขาหยิบยื่นมาให้ยังโหดร้ายในที่สุดเขาก็สลัดหล่อนออกจากเส้นทางชีวิตเขาอย่างง่ายดายหล่อนซุกหน้ากับแผ่นอกของเขาเพื่อซ่อนหยาดน้ำตาที่ขึ้นมาความอบอุ่นจากอ้อมแขนของเขาไม่ได้ช่วยให้หล่อนรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาได้เลยหล่อนจะไม่มีเขาอีกต่อไปแล้วสุดท้ายแล้วเป็นหล่อนเหรอที่จะต้องตกหลุมรักเขาแต่ฝ่ายเดียวเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับหล่อนเพื่อจะตกหลุมรักหล่อนแต่ทำให้หล่อนตกหลุมรักเขาอย่างง่ายดายเขาบอกกับหล่อนว่าให้หล่อนเก็บเสื้อผ้าเพื่อที่เขาจะพาหล่อนไปส่งให้กับครอบครัวสิ่งที่ควรจะเป็นคือหล่อนจะต้องดีใจไม่ใช่หรอที่จะได้กลับบ้านไปเรียนหนังสือไปอยู่กับครอบครัวหล่อนได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบที่ทำให้ครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตหนี้สินต่างๆมาได้แต่ในใจลึกๆหล่อนก็อยากอยู่กับเขาที่นี่อยู่เป็นคู่ชีวิตของเขาอยู่ในเส้นทางชีวิตของเขาเรื่อยไปก๊อกก๊อกก๊อกธัญวีผมไม่รู้ว่าคุณเก็บของเสร็จหรือยังแต่เย็นวันนี้ผมขออนุญาตเลี้ยงอาหารเย็นของคุณเป็นมื้อสุดท้ายที่เราอาจจะได้อยู่ด้วยกันค่ะเดี๋ยวฉันแต่งตัวลงไปนะคะครับผมมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับคุณลงมาเร็วๆหน่อยนะค่ะเมื่อธัญวีเดินลงมาถึงหน้าเรือนพักก็พบว่ามีการจัดโต๊ะอาหารสำหรับทานข้าวริมทะเลบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอวลด้วยความรักแต่ในใจลึกๆของเธอต้องจากเขาไปเธอต้องจากที่นี่ไปแล้วมันไม่ใช่บรรยากาศเธอจะดีใจได้อย่างเต็มหัวใจธัญวีเชิญนั่งก่อนสิครับค่ะนี่คุณทำอาหารทั้งหมดด้วยตัวของคุณเองเลยเหรอคะผมให้แม่ครัวมาทำให้น่ะผมทำอาหารก็ไม่ค่อยเก่งผมก็เลยจ้างแม่ครัวมาอยู่ที่นี่อ๋อค่ะคุณคงจะดีใจมากที่ฉันจะไปจากที่นี่เสียทีฉันเข้าใจค่ะว่าการกระทำของคุณมันคือการแก้แค้นให้กับพ่อของฉันเท่านั้นเองธัญวีเสียงเรียกอบอุ่นดังขึ้นมาผมต้องการคุณนะธัญวีคุณคิรากรฉันฝันไปหรือเปล่าคะมันเป็นความจริงผมไม่อายแล้วที่ผมจะคุกเข่าต่อหน้าคุณเพื่อบอกว่าผมรักคุณทำคุณคิรากรมันทรมานเหลือเกินกับการที่ผมจะต้องเสียคุณไปผมต้องการความรักแต่ผมก็พยายามปัดมันออกผมคิดถึงความเครียดแค้นจริงชังที่ผมมีต่อพ่อของคุณผมรักคุณจนไม่หวั่นไหวกับสิ่งไหนแล้วคุณจะลืมเรื่องราวการแก้แค้นทั้งหมดได้จริงหรอคะคุณจะรับรู้แต่เรื่องราวของเราสองคนได้จริงๆหรอคะผมไม่คิดว่ามันคือการแก้แค้นจนถึงตอนนี้ผมคิดว่ามันคือพรหมลิขิตที่ทำให้ผมและคุณได้มาเจอกันทำให้ผมรักคุณอย่างหมดหัวใจผมจะรับรู้เฉพาะเรื่องราวของคนสองคนเท่านั้นผมไม่เคยมีความรักจนคิดว่าพี่สาวของผมโง่มากที่ยอมตรอมใจเพราะความรักเพื่อผู้ชายคนหนึ่งแต่จนถึงตอนนี้ผมเข้าใจความรักเข้าใจพี่สาวของผมแล้วผมไม่ถือโทษโกรธพ่อของคุณผมรักคุณแต่คุณไม่ได้โกรธผมใช่ไหมสำหรับเรื่องนั้นท่านรักคุณต่างหากค่ะชายหนุ่มกระชับร่างในอ้อมกอดไว้กับแผ่นอกอีกครั้งอย่างยากที่จะบรรยายความรู้สึกที่เขามีต่อหล่อนได้งั้นพรุ่งนี้ผมจะไปส่งคุณที่บ้านแต่ผมจะรับคุณกลับมาด้วยผมจะไปบอกพ่อแม่และพี่ชายของคุณเรื่องที่เราจะแต่งงานกันเดี๋ยวก่อนนะคะฉันรู้ค่ะว่ามันอาจจะไวไปฉันรักคุณเช่นเดียวกันแต่ฉันขอเรียนมหาลัยก่อนได้ไหมคะคุณเรียนมหาลัยอีกตั้ง 3-4 ปี
แล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งงานมันก็เป็นการพิสูจน์ความรักไม่ใช่เหรอคะว่าคุณจะมีความรักต่อฉันอย่างแท้จริงก็ได้ครับแต่คุณจะต้องอยู่ในสายตาของผมเท่านั้นผมจะคอยเฝ้าดูคุณตลอดไม่ให้ไอ้หนุ่มหน้าไหนในมหาลัยมาจีบคุณอย่างแน่นอนงั้นพรุ่งนี้ตอนที่ไปบ้านของคุณผมขออนุญาตมั่นหมายคุณไว้ก่อนนะได้สิคะฉันพร้อมที่จะเป็นของคุณอยู่กับคุณตลอดไปค่ะความรักมันมีอานุภาพมากมายเช่นนี้เองนะอย่างน้อยก็เปลี่ยนหัวใจของชายคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อมั่นในความรักให้ตระหนักถึงความรักอันละเอียดอ่อนและสวยงามได้อบอุ่นและเป็นสุขมีเพียงกันและกันอยู่ในอ้อมแขนในอนาคตตราบนิจนิรันดร์อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกความสนุกขอบคุณค่ะ